อันนี้คือทางเดินไปเหมือนทางเดินป่าเลยโอ้โหอีกไกลเหมือนกันนะนี่ตอนขึ้นหนักกว่าก่อนลงเฮ้ยรองเท้าก็ไม่เคยเกาะด้วยนะ